จากข้อมูลในตารางนี้นะครับเราต้องการจะแสดงเป็น Profit ปกติแล้วเราต้องเอายอดขายลบ Cost แล้วก็แสดงออกมาเป็นอีกคอลัมน์หนึ่งเป็น Profit จากนั้นเราเอาคอลัมน์ Profit ตัวเนี้ยไปคำนวณใน Pivot Table นะฮะแต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องสร้างคอลัมน์เพิ่มนั่นก็คือการใช้ Calculated Field วิธีทำนะครับผมคลิกที่ตารางนี้แล้วก็ผมกด Insert Pivot Table จากนั้นผมเลือกสร้าง Pivot Table ที่ชีตนี้นะครับโดยที่เลือกช่อง G2 กดโอเคผมเอา Product มาแสดงรอไว้ก่อนแล้วก็เป็น Sale กับ Cost จากนั้นเราต้องการคอลัมน์ Profit โชว์ตรงนี้โดยแสดงเป็น Sale ลบ Cost วิธีทำนะครับผมไปที่ Pivot Table Analyze แล้วก็กดตรงนี้นะครับมันจะมี Field Item and Set แล้วก็เลือก Calculated Field ที่ Calculated Field นะครับมันจะบอกว่าเราจะตั้งชื่อการคำนวณเนี้ยเป็นอะไรแล้วก็สูตรการคำนวณจะใช้สูตรใดเราจะตั้งชื่อเป็น Profit นะครับจากนั้นการคำนวณก็คือเราจะเอาเซลล์ลบ Cost ผมคลิกที่เซลล์นะครับดับเบิลคลิกแล้วก็กดลบแล้วก็เลือก Cost จากนั้น Add เข้าไปพอเรา Add ชื่อที่เราสร้างไว้ก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดโอเคเราก็จะได้ตัวนี้การคำนวณ Profit ออกมาทีนี้ถ้าเราอยากได้ VAT บ้าง VAT ก็คือเราจะคิดจากมูลค่าขายเราทำเหมือนกันนะครับไปที่ Calculated Field ตรงนี้จากนั้นผมเลือกเป็น VAT นะครับตั้งชื่อเป็น VAT VAT จะคำนวณจากยอดขายนะครับก็คือเซลล์คูณ 0.07 นะครับแล้วก็กด add เข้าไปกดโอเคเราก็จะได้ VAT ออกมาตรงนี้ทีนี้เราเปลี่ยนใจจาก VAT ตัว 7% ตัวนี้นะครับเราอยากแก้ให้เป็น 10%วิธีทำเราก็จะเข้าไปที่ Calculated Field ตรงนี้นะฮะจากนั้นให้เราเลือก VAT ที่เราสร้างไว้ก็คือตัวนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าสูตรเดิมคืออะไรอยู่ที่นี่จากสูตรนี้นะครับเราสามารถแก้ได้เลยนะครับเป็น 10%ก็คือ 0.1แล้วก็คลิก Modify ตรงนี้แล้วก็กดโอเคมันก็จะเปลี่ยนให้เป็น 10%อย่าง 10%ของ 6,300 ก็คือ 630อยู่ตรงนี้เอาอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเราจะโชว์กำไรเป็นเปอร์เซ็นต์วิธีทำเราไปที่ Calculated Field อีกรอบหนึ่งจากนั้นชื่อนะครับผมตั้งชื่อว่าเป็น Percent Profit Percent Profit เราจะเอาการคำนวณก็คือ Profit หาร Sale แล้วก็กด Add เข้าไปกดโอเคจัดรูปแบบหน่อยนะครับตรงนี้ไปที่ Home แล้วก็โชว์ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มจุดทศนิยมเข้าไปรีพอร์ตเราได้แล้วนะครับแต่ว่าหน้าตามันไม่ค่อยสวยเพราะว่าชื่อมันมีคำว่า sum อยู่เยอะแยะเลยเราไม่อยากเอา sum of ตรงนี้โชว์อยู่ตรงนี้นะฮะเราจะเอาออกได้ทั้งหมดนะฮะเอาออกทั้งหมดในครั้งเดียวเลยเราใช้ช็อตคัทกด Ctrl H เพื่อ replace ข้อมูลนะครับแล้วก็ไฟล์ what เราจะบอกว่าเราจะแทนค่า sum of ด้วยค่าว่างแล้วก็กด replace all มันบอกว่ามันแทนค่าไปทั้งหมด5ที่นะฮะกดโอเคแล้วก็ปิด pop up ตัวนี้ได้เลยเรียบร้อยแล้วครับการใช้ calculated field ในการช่วยคำนวณทีนี้
เราสร้าง calculated field ไว้ประมาณ2-3ตัวบางทีมันจะตรวจเช็คยากว่าสูตรนั้นมันคืออะไรเพราะว่าเราต้องเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ calculated field แล้วก็เปิดมันขึ้นมาดูวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับเราสามารถไปที่ list formula ที่อยู่ตรงนี้ได้กดเข้าไปเลยมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับเป็น list ของสูตรที่เราสร้างเอาไว้ใน calculated field ตอนนี้เราสร้างไว้3สูตรมันก็จะโชว์ไว้แล้วก็มันจะโชว์ด้วยว่าสูตรเป็นอะไรแบบนี้แบบนี้นะครับก็จะง่ายกว่าการกดเข้าไปดูใน calculated field โดยตรงเรามาดูอีกเคสหนึ่งนะครับเคสนี้เราจะใช้ calculated field ไม่ได้ตารางข้อมูลของเรานะครับเรามีคอลัมน์ quantity แล้วก็ unit price เราต้องการแสดงคอลัมน์ที่เป็นยอดขายนั่นก็หมายความว่าเราจะเอา quantity คูณกับ unit price ผมจะลองสร้างคอลัมน์ยอดขายตัวนี้โดยใช้ calculated field ผมไปที่ pivot table analyze นะครับแล้วก็ไปที่ calculated field จากนั้นผมสร้าง measure ชื่อ amount การคำนวณของมันก็คือเอา quantity คูณกับ unit price ผมกด add เข้าไปกดโอเคเราได้คอลัมน์ amount ขึ้นมาแล้วลองดูข้อมูลนะครับ close ที่เป็นสีเขียวนะครับมี7ชิ้นตรงกันนะครับมูลค่าการขาย280ก็คือ7คูณ4เป็น280ต่อมา close ที่เป็น yellow นะครับ10ชิ้นโอเคตรง10ชิ้นแต่ว่า amount ตรงนี้มันเป็น1,500 amount จริงๆนะครับมันต้องเอา4คูณกับ90ตรงนี้นะฮะ4คูณ90แล้วก็เอา6คูณ60แล้วค่อยเอามารวมกันเป็นแบบนี้4คูณ90เป็น360แล้วก็6คูณ60เป็น360ผลรวมเป็น720แต่ว่า pivot table มันโชว์มาเป็น1,500ถามว่า1,500ตัวนี้มันมาจากไหนทำไมมันผิด1,500นะครับมันมาจากก้อนนี้4กับ6มันเป็น10 90กับ60เป็น150แล้วมันเอา2ก้อนนี้มาคูณกันนั่นหมายความว่าการใช้ calculated field นะครับมันจะซัมในคอลัมน์ที่เราเลือกไว้ก่อนอย่างคอลัมน์นี้มันก็จะซัมก่อนแล้วก็คอลัมน์ unit price มันก็ซัมก่อนแล้วเสร็จแล้วมันจึงเอามาคูณกัน ในขณะที่ข้อมูลของเราที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้มันคูณกันทีละบรรทัดก่อนแล้วก็เก็บค่าไว้คูณกันตรงนี้แล้วก็เก็บค่าไว้จากนั้นเอาค่าที่เก็บไว้ตรงเนี้ยมาซ้ำดังนั้นวิธีนี้จึงใช้ calculated field ไม่ได้เราต้องสร้างคอลัมน์ amount ขึ้นมาเองก็เวลาใช้งานก็ระวังกันนิดนึงนะครับถึงข้อจำกัดพวกนี้ถ้าจำไม่ได้ก็เวลาสร้าง calculated field ก็สุ่มตัวเลขนิดหนึ่งว่าข้อมูลที่เราได้ถูกต้องหรือไม่พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ